GMMTV Protein School Tour 2025 เปลี่ยนทีมให้เป็นโปรตีนกับป่านปฏิตาทำยังไงเมื่อชีวิตแขวนอยู่บนข้อศอกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนอื่นเรามาทักทายกันก่อนดีกว่าสำหรับใครที่อาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาแล้วบ้างคุ้นๆกันบ้างก็ดีใจมากๆค่ะที่วันนี้โอ้โหเรียกได้ว่ามาเจอกันตัวเป็นๆเลยละกันแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะพี่คนนี้คือใครเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกไม่เป็นไรค่ะยินดีที่ได้รู้จักแล้วก็ได้เจอกับทุกคนนะคะป่านทิตาค่ะหัวข้อตอนแรกอาจจะฟังดูซีเรียสนิดนึงเนาะแบบว่าทำยังไงดีเมื่อชีวิตเราแขวนอยู่บนข้อศอกถ้างั้นเดี๋ยวขอเริ่มด้วยอะไรสบายๆที่มันน่าจะแบบเข้ากับบริบทพวกเราก่อนดีกว่าอยากถามน้องๆค่ะว่ามีใครมีอีนั่นเป็นของตัวเองไหมคะโอ้โอ้ไหนอีนั่นมันเป็นยังไงเป็นคนที่แบบว่าอยากด่ามากไม่อยากมองหน้าเลยวันไหนเผลอไปสบตานี่แบบโอ้โหคำด่าผุดขึ้นมาในหัวพูดออกมาแทบจะไม่ทันเจออีนั่นเสร็จแล้วทำยังไงดีไม่อยากจะมองหน้าเลยเนาะเหม็นขี้หน้ามากเลยจะบอกว่าตอนมัธยมเราก็มีอีนั่นเหมือนกันตอนแรกจะยกมือคนแรกเลยแต่ว่าน้องยกมือเร็วมากวันนี้ก็เลยอยากจะมาเมาเรื่องอีนั่นให้ฟังกันจะบอกว่าวันนี้อีนั่นของป่านอยู่ที่นี่ด้วยนะคะใช่แล้วค่ะอีนั่นของป่านในช่วงมัธยมนี่แหละคือตัวป่านเองวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้น้องๆฟังว่าเราเปลี่ยนจากอีนั่นให้เป็นป่านทิตาซึ่งกล้าพูดเลยว่าเป็นคนที่เราภาคภูมิใจที่สุดคนหนึ่งในวันนี้ได้ยังไงแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นกันมาฟังกันก่อนดีกว่าว่าเด็กมัธยมคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตมาปกติเลยอยู่ในครอบครัวที่ปกติเลยทำไมอยู่ๆเขากลายเป็นอีนั่นของตัวเองไปได้ล่ะคะมันเริ่มจากสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แบบน้องไม่อยากฟังคำนี้แล้วค่ะเบื่อมากเครียดมากการสอบเข้ามหาวิทยาลัยค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าน้องๆม.ต้นอาจจะยังเข้าไม่ถึงความรู้สึกนี้ไม่เป็นไรอาจจะนึกถึงการสอบเข้าม.ปลายหรือว่าการสอบปลายภาคการทำเกรดดีๆให้พ่อแม่ภูมิใจหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าชีวิตของเราตอนนั้นอ่ะมันแขวนอยู่บนข้อสอบแล้วก็คะแนนจริงๆโดยที่คะแนนตอนนั้นมันไม่ใช่คะแนนจริงๆด้วยซ้ำน้องๆเหมือนแค่แบบเราลองทำแบบฝึกหัดเล่นๆแล้วเราก็เอาผลคะแนนมาดูกันแต่ว่าเราซีเรียสมากเข้าเรื่องเลยละกันค่ะตอนปิดเทอมขึ้นม.5 เราเริ่มอ่านหนังสือสอบแล้วชีวิตเราวนเวียนอยู่อย่างนั้นจริงๆนะเราตื่นมาอ่านหนังสือตอน7 โมงเช้าอ่านไปเรื่อยๆจนถึง4 ทุ่มแล้วเราจะไม่ยอมกินข้าวค่ะถ้าเกิดว่าคะแนนผลสอบเนี่ยยังไม่เป็นที่น่าพอใจหรือว่าถ้าอ่านหนังสือแล้วเราไม่สามารถท่องได้ทุกบรรทัดที่มันเขียนอยู่ในหนังสือป่านไม่ออกไปข้างนอกเลยช่วงนั้นโชคดีที่ไม่รู้โชคดีหรือว่าโชคร้ายเป็นช่วงโควิดเราเลยถือโอกาสว่าโอเคเราจะไม่ออกนอกรั้วบ้านเพราะเราไม่อยากละสายตาจากหนังสือป่านเลิกวาดรูปเลิกทำงานศิลปะทั้งที่มันเป็นงานอดิเรกที่เรารักมากที่สุดถ้าใครแอบไปส่อง Instagram Story กันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นว่ามีไฮไลท์ที่เป็นงานศิลปะอยู่ด้วยแต่ช่วงนั้นไม่มีเลยค่ะหายไปทั้งหมดที่สำคัญเลยคือเราไม่เคยภาคภูมิใจหรือว่ายินดีกับตัวเองเลยอยากถามอะเวลาน้องๆทำข้อสอบหรืออะไรอย่างงี้กันรู้สึกว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์รู้สึกโอเคสมมติเต็ม100ได้สัก80โอเคไหมถ้า90ดีใจปะใช่ไหมแต่ว่าครั้งแรกจำได้เลยเราทำข้อสอบได้98เต็ม100โหไม่ได้จะอวดเพราะว่าตอนนั้นแทนที่เราจะรู้สึกว่าโห100ข้อทำได้98ข้อโคตรเจ๋งเลยอะแต่เรากลับถามว่าแล้วอีก2ข้อหายไปไหนเราทำผิดอะไรความฉลาดเราเนี่ยมันลดน้อยลงไปหรือเปล่าทำไมเราถึงทำ2ข้อนั้นไม่ได้เราอยู่กับความรู้สึกนั้นมาเป็นปีๆค่ะเราก็ทนมาได้แปลกใจตัวเองเหมือนกันจนวันหนึ่งเราถามตัวเองว่าแล้วถ้าเราสอบมหาลัยที่เราอยากเข้าไม่ติดเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไงเราจะมีความสุขได้ยังไงแล้วป่านจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรน้องๆเชื่อปะเราตอบตัวเองไม่ได้ค่ะเราไม่มีคำตอบให้กับตัวเองว่าถ้าในวันข้างหน้าเราไม่สามารถเข้าเรียนในที่ที่เราอยากเรียนได้เราจะใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงมันเป็นความรู้สึกที่ว่างเปล่าที่สุดในชีวิตเราจนเราเริ่มกลัวนะว่าเราไม่รู้เลยว่าไอ้ความรู้สึกว่างเปล่านั้นอะมันจะพาเราไปทำอะไรได้บ้างเลยขอตั้งชื่อเรียกมาเลยแล้วกันว่าเป็นความคิดที่เฉียดเข้าใกล้ความตายมากที่สุดของเด็กผู้หญิงวัยมัธยมคนหนึ่งเราเริ่มรู้สึกกลัวใจตัวเองแล้วเหมือนมันเจอใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักเลยอะว่าอยู่ๆเขามาคิดอย่างนี้กับเราได้ยังไงแล้วเขาจะพาเราไปทำอะไรบ้างก็เลยตัดสินใจค่ะไประบายให้พ่อกับแม่ฟังซึ่งยอมรับเราโชคดีที่เรายังมีพ่อกับแม่เป็นเซฟโซนให้เราเสมอแต่ด้วยความใจดีของเขาเนี่ยแหละ
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำให้เขาภูมิใจอะแล้วมันก็คงมีไม่กี่อย่างแหละเนาะที่เราจะทำให้เขาได้ในตอนที่เราเป็นวัยเรียน เรายังหาเงินให้เขาไม่ได้อะเรายังพาเขาออกไปเที่ยวไม่ได้อะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะสอบเข้าที่ดีๆให้เขาได้ภูมิใจเอาไปอวดเพื่อนกันละกันเราก็พูดแบบนี้แหละระบายให้แม่ฟังไปแล้วทุกคนเชื่อไหมคำพูดของแม่แค่ประโยคเดียวเปลี่ยนชีวิตป่านมาตลอดกาลค่ะแม่ถามเราว่ารู้ไหมว่าพ่อกับแม่เลี้ยงลูกมาทำไมถ้าเราเจอคำถามนี้เราจะตอบว่าอะไรอะบางคนบอกเลี้ยงมาให้เป็นหมอเลี้ยงมาให้เป็นคนเก่งเราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าก็คงเลี้ยงมาให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ใช่เลยค่ะพ่อกับแม่เลี้ยงเรามาเพราะอยากให้เราเป็นคนที่มีความสุขโหดทุกคนเชื่อปะประโยคนั้นอะฝังใจเรามาจนถึงตอนนี้เพราะมองสภาพตัวเองตอนนั้นเราทำให้ไม่ได้จริงๆค่ะป่านไม่เคยมีความสุขกับชีวิตของตัวเองเลยสักครั้งหนึ่งอย่างที่บอกเลยรู้สึกเหมือนเป็นอีนั่นของตัวเองอะมีใครเป็นไหมส่องกระจกแล้วโคตรเกลียดตัวเองเลยอะไม่ชอบตัวเองเลยทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราถึงทำอะไรไม่ได้ดั่งใจทำไมเราไม่ได้เรื่องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่มันคือสิ่งพื้นฐานที่พ่อกับแม่ต้องการจากเราทั้งชีวิตแค่นั้นเลยนะแล้วด้วยความคิดนั้นนะคะแล้วก็เหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถตอบตัวเองได้เลยว่าเราจะอยู่ไปทำไมมันทำให้ป่านเริ่มคิดแล้วว่าหรือมันจะจริงอย่างที่พวกคนแก่ๆเขาชอบพูดกันนะว่าชีวิตมันสั้นชีวิตมันสั้นเมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยเนาะเราอายุแบบ10ต้นๆ10ปลายๆเราอยู่กันถึง70-80มันจะเอาอะไรมาสั้นจริงไหมแต่ใครจะไปรู้คะบางทีชีวิตเรามันอาจจะสั้นเกินกว่าที่เราจะฝากความสุขเอาไว้ที่ความสำเร็จที่ปลายทางก็ได้นะเพราะสุดท้ายมันไม่มีอะไรการันตีได้เลยค่ะน้องว่าวันนั้นจะมาถึงจริงๆไหมหรือต่อให้มันมาถึงวันนั้นใครจะยังอยู่ข้างเราบ้างพอคิดแบบนั้นป่านก็เลยลองอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นดูเอาจริงๆมันไม่มีอะไรเลยนะแค่เรามีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในทุกวันสมมติวันนี้เราเบลนลิปแล้วแบบเพอร์เฟกต์สวยละหรือน้องผู้ชายจะแบบเฮ้ยวันนี้ตื่นมาหน้าไม่มันล้างหน้าแล้วหน้าใสกิ้งมีความสุขได้แล้วแค่นี้เองมันไม่ได้ทำให้เป้าหมายของเราเลือนหายไปเลยนะมันจะทำให้เราก้าวเข้าสู่เป้าหมายแบบมีความสุขมากขึ้นป่านรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เป็นเรื่องมีสาระเรื่องไร้สาระลองทำบางสิ่งบางอย่างดูแล้วมันอาจจะสำเร็จหรือว่าอาจจะล้มเหลวทุกๆอย่างมันคือประสบการณ์ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวที่จะทำมันแต่ว่าไม่ได้กำลังบอกทุกคนนะคะว่าชีวิตมันสั้นเย็นนี้ไปห้องปกครองไปห้องธุรการกันไปลาออกเลยดีกว่าเพราะว่าชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะทำสิ่งที่เราไม่ชอบแล้วเราไม่ชอบเรียนหนังสือไม่ใช่ใจเย็นๆก่อนมันจะมีอีกคำหนึ่งค่ะที่เราเอาไว้เตือนตัวเองแล้วก็หวังว่าทุกคนอาจจะพอไปใช้ได้บ้างนะลองใช้ชีวิตแบบที่ว่าถ้าพรุ่งนี้เราตายไปเราคงจะไม่เสียดายมากเท่าไหร่แต่ถ้ามีโอกาสอยู่ต่อเราก็จะไม่เสียใจค่ะที่เลือกทำสิ่งเหล่านั้นลงไปแต่จะบอกว่าสิ่งที่เราสาธยายมาทั้งหมดมันอาจจะเป็นแค่โฆษณาขายฝันก็ได้นะพี่อยู่ตรงนี้แล้วไงคะพี่ถึงพูดได้พี่ประสบความสำเร็จแล้วไงคะพี่ถึงพูดได้หรือสิ่งที่เราพูดมามันอาจจะเป็น10นาทีเล็กๆค่ะที่สามารถเปลี่ยนชีวิตน้องไปตลอดกาลได้เหมือนกันมันอยู่ที่ใครไม่ได้อยู่ที่ป่านแล้วนะอยู่ที่พวกเราทุกคนค่ะว่าพร้อมที่จะโอบกอดตัวเองด้วยความรักแล้วหรือยังถ้าใครนึกไม่ออกว่าแล้วเราจะโอบกอดตัวเองได้ยังไงอะคะพี่ในวันที่เราไม่มีอะไรน่าภาคภูมิใจสักอย่างลองคิดดูว่าถ้าวันนี้คนที่เรารักมากที่สุดเขาทำผิดพลาดเขาล้มเหลวหรือว่าเขาอาจจะทำสำเร็จในเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ดูไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่แต่เราภาคภูมิใจในตัวเขามากเลยอะน้องอยากจะบอกเขาว่าอะไรน้องอยากจะทำอะไรให้เขาคะลองใช้คำพูดเหล่านั้นบอกกับตัวเองดูนะคะแล้วไม่ว่าวันนี้ค่ะเราจะรู้สึกว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นที่รักของใครสักคนหรือคนมากมายหรือน้องจะลุกขึ้นมาพูดกับพี่เลยว่าพี่คะมันไม่มีใครรักเราจริงๆไม่มีใครเอาเลยค่ะแล้วน้องจะไม่เป็นคนนั้นให้ตัวเองจริงๆหรอคะเพราะสุดท้ายแล้วคนที่จะอยู่กับเราในทุกๆที่แล้วไปกับเราค่ะในทุกๆช่วงเวลาของชีวิตมีแค่ตัวน้องเองนะคะเพราะงั้นที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแค่อยากจะขอจากใจเลยว่าพวกเราช่วยเป็นคนคนนั้นที่ไม่ใช่อีนั่นให้ตัวเองหน่อยนะสารภาพก่อนว่าเคยพูดสิ่งนี้ไปแล้วรอบหนึ่งกับคนที่สำคัญมากๆในชีวิตเราคนหนึ่งเลยค่ะแต่ในวันนี้มีโอกาสได้มาแชร์ให้ทุกคนฟังดีใจมากๆแล้วก็จะขอถือวิสาสะเลยว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปพวกเธอทุกคนคือคนพิเศษของฉันเหมือนกันโอเคไหมเฮ้
แต่ว่ามันยังไม่พอเป็นคนพิเศษของป่านมันยังไม่พอ เพราะว่าอย่าลืมเป็นคนที่พิเศษแล้วก็สำคัญที่สุดให้กับตัวเองด้วยนะจ๊ะโอเคไหมตกลงนะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณที่ฟังกันมาจนจบนะหวังว่าจะสนุกกับเรื่องอีนั่นของป่านนะคะ